ครับก็ที่มีน้องถามเข้ามาเรื่องว่าถ้า index low นะครับว่านิ้วกลางมันทำยังไงนะครับก็เอาว่าเดี๋ยวจะอธิบายทั้ง index low แล้วก็Charlie Chaplinด้วยนะครับแล้วก็ว่ามันสามารถประยุกต์ในท่าไหนได้บ้างนะครับผมครับก็เดี๋ยวจะมาดู index low ก่อนนะครับผมเริ่มด้วยการจับด้าน by handle นะครับคือด้านที่โค้งเข้าหาตัวนะครับผมแล้วก็จะเหวี่ยง set handle ออกไปนะครับอันนี้คือ index low นะครับก็เวลาเราหมุนเนี่ยเราเหวี่ยงขึ้นมานะครับพอด้ามใกล้จะถึงเนี่ยเราปล่อยระหว่างนี้นะฮะนิ้วทั้งหมดเนี่ยนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยเนี่ยเราจะเก็บเข้าไปนะครับเหลือแต่นิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะครับเมื่อด้ามหมุนมานะนิ้วโป้งเราปล่อยจะหมุนพอหมุนปั๊บเข้ามาซูมนิดนึงนะครับเราจะจับด้านนี้นะฮะด้านเซตแฮนเดิลด้วยนิ้วชี้นิ้วโป้งลักษณะที่หนีบนะครับลักษณะที่หนีบไว้นะขึ้นมานะครับนี่คือเซตท่า index low ถามว่า index low เนี่ย มันต่ออย่างอื่นได้ไหมเดี๋ยวดูก่อนช้าๆนะฮะ index low ช้ามาปุ๊บ3 นิ้วนี่เก็บนะฮะเดี๋ยวนิ้วชี้นิ้วโป้งนิ้วโป้งปล่อยหมุนมาจับขึ้นมานะครับก็มีสำหรับ index low เนี่ยที่ผมพอทำได้ก็จะมีคือหมุนนิ้วชี้จากนั้นนิ้วกลางรับนะครับจะเห็นว่าตรงนี้คือด้านไม่มีคมนะครับหมุนนิ้วกลางอีกทีหนึ่งนะแล้วก็โหเปิดเดี๋ยวจะลองดูครับง่ายๆคร่าวๆนะครับก็คือเราหมุน index low ธรรมดานะจับด้าน by handle เหมือนเดิมนะครับเหวี่ยงขึ้นมานิ้วชี้นะครับเก็บนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยออกหมุนปุ๊บตรงนี้มีช่องว่างนะดีดนิ้วกลางออกมานะครับจะลงมาห้อยอยู่นิ้วกลางพอดีใช้ข้อมือช่วยหมุนเพิ่มนะฮะเก็บนิ้วชี้ออกไปหมุนปั๊บนิ้วนางช่วยแตะไว้เป็นตัวหยุดนะครับเจ้านิ้วชี้แตะอยู่ก็ได้แล้วแต่นะฮะสะบัดขึ้น1 ทีนิ้วมาจับเปิดนะครับอันนี้คือ index low ครับผมครับต่อไปก็เป็น Charlie Chaplin นะครับก็เดี๋ยวจะทำแนวvertical นะครับผมก็คือแนวดิ่งนั่นเองนะครับ Charlie Chaplin เนี่ยท่านี้มันต่อได้หลายแบบนะครับผมก็คือจะควงต่อไปเรื่อยๆเวลาหยุดอาจจะเอานิ้วกลางเป็นตัวหยุดก็ได้นิ้วกลางหยุดแล้วก็ต่อด้วย full swallow ก็ได้นะครับหรือว่าเปิด Charlie Chaplin หยุดเหวี่ยงลงจับเป็น reverse kick ก็ได้นะครับมีได้หลายแบบจับเลยก็ได้อันนี้ง่ายสุดนะครับก็เดี๋ยวทำช้าๆนะครับเปิดมาเป็น Charlie Chaplin ปุ๊บระหว่างที่หมุนสมมติผมหมุนไปหลายรอบนะฮะพอมาไม่ไปอยู่นี่ปุ๊บนิ้วโป้งหยุดนิ้วโป้งเป็นตัวหยุดจากนั้นจับเหวี่ยงขึ้นมาเป็นเปิดมีดธรรมดานะครับครับก็หากมีข้อสงสัยประการใดนะครับก็ถามมาได้อีกเรื่อยๆนะครับไม่ต้องเกรงใจแล้วก็คลิปนี้ก็อาจจะไม่ละเอียดนักนะครับก็ทำรีบๆทำอาจจะลวกๆไปนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ตอนนี้ยังอุปกรณ์การถ่ายยังไม่พร้อมนะครับก็เอาว่าอันนี้แก้ข่าวไปก่อนเลยครับขอบคุณครับ